เรื่องเล่าขานของอสุรกายใต้ท้องทะเลในโลกนี้คงไม่มีเรื่องใดจะสร้างความหวาดกลัวได้มากเท่ากับเรื่องนี้ตำนานคราเคนอสุรกายยักษ์แห่งท้องทะเลคราเคนคือสัตว์ยักษ์ในตำนานที่ชาวทะเลเหนือต่างหวาดกลัวมักเล่าว่ามันมีลักษณะคล้ายหมึกกล้วยขนาดใหญ่พุ่งขึ้นจากน้ำพรวดเดียวก็สูงกว่าเสากระดงเรือชอบโจมตีเรือเดินสมุทรกระทันหันโอบหนวดของมันรัดลำเรือไว้ไม่ให้ขาดสายส่วนหนวดที่เหลือก็ทำการรัดร่างของลูกเรือและหยิบมาใส่ปากอันใหญ่ยักษ์ของมันคราเคนนับได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่ชื่อดังที่สุดด้วยความน่ากลัวและมีหนวดอันเหนียวเหนอะเหมาะกับติดของได้ทุกอย่างสาเหตุที่ทำให้คราเคนโด่งดังนั้นเพราะว่ามันเคยปรากฏตัวในโลกภาพยนตร์และเกมหลายครั้งชาวอเมริกาจึงให้ฉายาว่าคราเคนเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดมันปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง Crash of the Titans Pirates of the Caribbean ภาค Dead Man's Chest และเกม God of War ภาค 2 กับภาค Ascension โดยเชื่อว่าคราเคนเป็นสัตว์ที่ชื่อดังที่สุดอย่างนี้นี่เองอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ